วัสดีค่ะวันนี้เราจะกินมีกวางกานะคะนี่ก็เป็นมะละกอดองนะคะกับหอมแดงแล้วก็มะนาวบีบลงไปนะคะถ้าใครมาไปเวียดนามนะคะลองกินจะมีผักนี่มันมีหลายหลากหลายเลยผักนะใส่ผักเข้าไปแล้วไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะเราไม่ชอบเราก็กินน้อยๆก็ได้แล้วก็บันโคนะคะเขาเรียกว่าบันโคถ้าใครไปเวียดนามลองกินเขาเรียกว่าเป็นอาหารเวียดนามแล้วอันนี้ก็อร่อยนะคะที่ไหนก็มีนะคะมันเป็นนี่แล้วก็มันขึ้นแบบนี้มีกวางกาค่ะมันจะมี3แบบให้เลือกนะคะมีกวางกุ้งอันนี้ก็มีกวางนี่เป็นหมูนะคะกระดูกหมูอ่อนกระดูกของหมูเราก็สามารถเรียกนะคะมีกวางกามีกวางหมูก็นี่มีกวางไก่แล้วก็กาแล้วก็มีกวางกุ้งก็มีกวางตูมนะคะหมูนะอร่อยจริงเลยเห็นไหมถั่วเหลืองด้วยมีถั่วมีถั่วนะคะใส่ข้าวโพดไก่โรยเสร็จนะคะก็ผสมให้เท่ากันเลยนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะมีกวางหมูค่ะตอนนี้นะคะเราก็เชิญทุกคนกินนะคะมีกวางหมูค่ะอร่อยมากๆเลยเส้นมันก็นิ่มๆเหมือนวันก่อนเรากินอร่อยมากอืมอืมอืมอร่อยจริงๆเลยดูดิว้าวสนุกมากอืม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 อร่อย